สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับชุดรถเข็น 3C นะครับโมบายคลีนนิ่งของลานสวิมนะครับผมตัวนี้จะเป็นชุดอเนกประสงค์นะครับหลักๆก็คือจะช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดสระว่ายน้ำนอกเหนือจากตัวระบบกรองเป็นหลักนะครับโดยคุณสมบัติของชุดรถเข็นเนี่ยจะสามารถเคลื่อนตัวได้ง่ายนะครับผมแล้วก็ตัวชุดเนี่ยจะประกอบด้วยปั๊มขนาด 0.75 แรงม้านะครับแล้วก็ตัวถังกรอง ZXG50 นะครับผมตัวชุดเนี่ยจะสามารถต่อกับตัวหัวดูดตะกอนได้เลยนะครับผมตัวถังกรองเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวไส้กรองกระดาษนะครับตัวอุปกรณ์เนี่ยจะมาพร้อมกับชุดสายไฟนะครับขนาด 10-20 เมตรอันนี้แล้วแต่ลูกค้าจะสามารถสั่งได้นะครับผมตามความต้องการแต่โดยปกติจะให้มาที่ประมาณ10 เมตรเป็นหลักนะครับแล้วก็เป็นตัวชุดของตัวเบรกเกอร์สายไฟนะครับในการเปิดปิดตัวล้อจะออกแบบมาให้สามารถเคลื่อนที่ได้ทั้งแนวราบนะครับในพื้นที่ในส่วนของพื้นที่ขรุขระนะครับแล้วก็พื้นที่ราบเรียบสามารถเคลื่อนที่ได้ในทุกสภาพพื้นผิวนะครับผมเคลื่อนที่ได้ง่ายนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของการทำความสะอาดกันต่อได้เลยครับคราวนี้เราจะมาดูในส่วนของตัวการประกอบชุดทำความสะอาดนะครับเข้ากับตัวชุดโมบายคลีนนิ่งนะครับขั้นแรกเนี่ยเราจะประกอบตัวด้ามดูดตะกอนกับตัวล้อดูดตะกอนก่อนนะครับผมโดยเอาล้อดูดตะกอนเนี่ยต่อเข้ากับสายดูดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เอาด้ามดูดเนี่ยต่อเข้ากับตัวล้อดูดตะกอนอีกทีหนึ่งนะครับผมพอในเสร็จขั้นตอนนี้แล้วเนี่ยเราจะทำการไล่อากาศในสายดูดตะกอนนะครับโดยการกดตัวล้อดูดเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำนะครับแล้วก็ค่อยๆทำการปล่อยสายดูดลงทีละส่วนนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยให้ทำการกดตัวสายดูดลงน้ำทีละท่อนนะครับเพื่อทำการไล่อากาศในสายนะครับหลังจากทำการไล่อากาศในสายแล้วเสร็จทั้งหมดนะครับให้เรานำปลายอีกด้านนึงต่อเข้ากับตัวหน้าปั๊มได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นเราจะทำการเปิดตะกร้าหน้าปั๊มนะครับเพื่อทำการล่อน้ำนะครับขั้นแรกเนี่ยให้เราเช็คตะกร้าหน้าปั๊มก่อนนะครับว่ามีพวกเศษขยะอะไรใดๆหรือเปล่าเนาะหลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการเติมน้ำเนี่ยให้ได้ระดับตามแนวท่อของตัวปั๊มนะครับเมื่อเติมน้ำเสร็จแล้วเราก็ทำการปิดตะกร้าหน้าปั๊มครับผมแล้วก็ทำการปิดฝาปั๊มขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เรานำตัวสายไฟนะครับที่ติดมากับตัวชุดอุปกรณ์นะครับต่อเข้ากับตัวแหล่งจ่ายไฟนะครับผมหลังจากนั้นก็ทำการเปิดเบรกเกอร์ที่อยู่กับตัวชุดอุปกรณ์ครับเพื่อเริ่มการทำงานของปั๊มนะครับผมคราวนี้ให้มาสังเกตที่ตัวตะกร้าหน้าปั๊มนะครับว่ามีน้ำไหลผ่านหรือเปล่าหลังจากได้ที่ทำการเปิดปั๊มแล้วต่อสายดูดเสร็จแล้วนะครับก็ลองเช็คดูที่ตะกร้าหน้าปั๊มนะครับแล้วก็ทางจ่ายน้ำว่ามีน้ำไหลออกหรือเปล่านะครับถ้าในลักษณะนี้คือจะเป็นการทำงานตามปกตินะครับผมเมื่อเราทำความสะอาดดูดทำความสะอาดสิ่งสกปรกไปเรื่อยๆนะครับผมพวกเศษฝุ่นตะกอนต่างๆเนี่ยมันจะสะสมอยู่ในถังกรองนะครับสังเกตได้จากตัวเพชรเกตด้านบนถังกรองนะครับจะมีการขยับนะครับจะมีสีแดงสีเขียวนะครับสีเขียวคือการทำงานปกตินะครับถ้าเกิดเป็นสีแดงเนี่ยก็คือถังกรองจะเริ่มตันนะครับผมหลังจากที่เราทำความสะอาดแล้วเสร็จนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะมาทำการล้างถังกรองนะครับผมขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราทำการปิดตัวสวิตช์เบรกเกอร์ของปั๊มก่อนนะครับผมแล้วก็ทำการเปิดฝาถังนะครับระหว่างนี้ก็รอให้น้ำในสายเคลียร์ลงก่อนนะครับตัวไส้กรองของตัวถังกรองกระดาษนะครับจะมีลักษณะเป็นเหมือนกรองตลับนะครับเราสามารถเปิดฝาแล้วทำการยกขึ้นมาล้างทำความสะอาดได้เลยนะครับผมในส่วนของขั้นตอนการล้างนะครับเราจะใช้น้ำนะครับฉีดทำความสะอาดไปที่ตัวไส้กรองกระดาษนะครับผมให้ทั่วนะครับหรือถ้าทางสระว่ายน้ำมีตัวเครื่องฉีดแรงดันก็สามารถใช้งานได้นะครับแต่ว่าไม่แนะนำให้ปรับแรงดันสูงจนเกินไปนะครับเพราะอาจจะทำให้ตัวของตัวไส้กรองเนี่ยเกิดชำรุดเสียหายได้นะครับผมหลังจากที่ล้างเศษฝุ่นสกปรกต่างๆออกแล้วนะครับก็ให้เราทำการสะบัดน้ำให้หมาดๆนะครับแล้วก็เอาตัวไส้กรองเนี่ยกลับเข้าสู่ตัวถังกรองดังเดิมได้ครับ ห
หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับตัวผลิตภัณฑ์ชุดโมบายคลีนนิ่ง3-4 ชุดนี้นะครับผมสามารถติดต่อได้ที่บริษัทวินวินพูลนะครับหรือว่าติดตามได้ที่เว็บไซต์วินวินพูลช็อปนะครับผมตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ